คุณเคยเห็นใครที่ชอบทำตัวเหมือนตัวเองตกเป็นเหยื่อตลอดเวลาไหมคะพวกที่แบบทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดกับฉันด้วยทำไมฉันจะต้องมาเจอสถานการณ์แบบนี้ทำไมฉันทำดีแล้วไม่ได้ดีทำไมฉันจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้เนี่ยคือจะบอกว่าไม่ต้องไปมองไกลค่ะทุกคนเพราะว่าอลิซเคยเป็นหนึ่งในนั้นนะคะแล้วก็อลิซพยายามที่จะทำหลายๆอย่างให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายกินอาหารที่ดีขึ้นทำโยคะซึ่งถามว่าทำแล้วมันดีขึ้นไหมปรากฏว่าพอเราไปออกกำลังกายเรากลับเป็นคนที่ obsess เรื่องการลดน้ำหนักจะต้องผอมให้ได้ซึ่งพอลดน้ำหนักไปถึง44เนี่ยถามว่าผอมจริงไหมผอมค่ะแต่มีความสุขไหมไม่ได้มีความสุขค่ะยังรู้สึกโหวงอยู่ข้างในอยู่ซึ่งเราก็แบบมาค้นพบวิธีสุดท้ายที่เราไม่ได้ทำก็คือการนั่งสมาธิซึ่งเป็นสิ่งที่เรา procrastinate มาหลายรอบมากๆแต่ว่าสุดท้ายมันก็เหลือวิธีการเดียวค่ะเราก็เลยลองทำดูซึ่งตั้งแต่ที่เรานั่งสมาธินะคะจะบอกเลยว่าชีวิตอลิซเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเยอะมากๆก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังในวันนี้นะคะการนั่งสมาธิช่วงแรกๆมันเป็นอะไรที่ยากมากค่ะอลิซยอมรับเพราะว่าเราเหมือนเราจะต้อง battle กับตัวเอง battle กับความคิดของตัวเองว่านั่งไป5 นาทีละจะรู้สึกว่าเฮ้ยแต่อันนั้นมันต้องมีนั้นให้ทำนะแต่อันนี้มันต้องทำอันนี้ด้วยนะคือมันจะมีหลายอย่างเข้ามามันเป็นการที่เราสู้กับตัวเองในแบบหนึ่งซึ่งพอผ่านไป 2-3 เดือนนะคะถึงจะรู้สึกดีขึ้นนะใช้เวลาถึงขนาดนั้นเลยนะคะส่วนตัวนะถึงจะรู้สึกว่าเรารู้สึกสบายซึ่งพอเราไปอยู่ในจุดที่สบายของการนั่งสมาธิมันเป็นอะไรที่แบบสงบที่สุดแล้วอะค่ะทุกคนคือมันกลายเป็นว่าทุกวันนี้อลิซติดการนั่งสมาธิไปแล้วนะคะอลิซลืมบอกว่าคือช่วงแรกๆอะค่ะอลิซนั่งสมาธิประมาณนะคะ5-10 นาทีก่อนแล้วก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป25 นาทีแล้วก็ค่อยเริ่มนั่งสมาธิของดร.โจเป็น45 นาทีค่อยๆไต่ระดับแบบนี้ไปนะคะซึ่งอลิซเคยทำรีวิวที่อลิซนั่งสมาธิของดร.โจไปแล้ว6 เดือนนะทุกคนสามารถไปดูในคลิปนั้นได้นะคะวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ครบ1 ปีแล้วอลิซดีขึ้นไปในยังไงบ้างเนาะอย่างแรกอลิซได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยใจเย็นขึ้นเยอะอลิซรู้สึกว่าตัวเองใจเย็นขึ้นเยอะคือสมัยก่อนเราก็ไม่ได้เป็นคนที่ฉุนเฉียวใจร้อนอะไรนะแต่ว่าพอใครที่ทำอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจนิดๆหน่อยๆสีหน้าเรามันจะเวียงละเราจะแบบว่าสีหน้าเราจะเวียงไปละแต่ทุกวันนี้เหมือนกับว่าเราก็ใจเย็นมากขึ้นเรารอได้มากขึ้นแล้วเราก็mindful กับสิ่งที่เราทำมากขึ้นเราทำอะไรช้าลงแต่ก่อนเป็นคนที่ทำอะไรเร็วมากแล้วก็ปรากฏว่าพอเราทำอะไรเร็วมากเราเครียดค่ะแต่ทุกวันนี้เราทำอะไรช้าลงแล้วมันเหมือนค่อยๆทำอลิซคิดว่าการนั่งสมาธิมันดีมากๆเลยนะโดยเฉพาะทุกวันนี้ที่สังคมที่บอกว่าเราจะต้อง productive เราจะต้อง success เราจะต้องแบบ be เข้าใจไหมเหมือน be at the top คือจะต้องอยู่ในที่ที่แบบท็อปอะไรเงี้ยซึ่งลิซคิดว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแข่งขันไปสู้อะไรกับใครมากมายคืออยู่เงียบๆอยู่สงบของแบบนี้ของตัวเองมันก็สบายแล้วก็อย่างที่2นะคะที่อลิซได้รับจากการนั่งสมาธิเลยนะคะคือเหมือนอลิซได้คอนเนคกับอะไรบางอย่างคือถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้นะที่อลิซนั่งสมาธิ6 เดือนไปใช่ไหมคะคืออลิซได้พูดว่าอลิซเคยมีเหตุการณ์หนึ่งที่อลิซนั่งสมาธิและอลิซอยู่ในความว่างเปล่าแล้วในความว่างเปล่านั้นนะอลิซแค่คิดเฉยๆนะว่าอลิซอยากถ้าสิ่งที่อลิซกำลังทำถ้าเป้าหมายที่อลิซอยากได้เนี่ยแล้วก็เวที่อลิซไปอยู่เนี่ยมันเป็นเวที่ถูกต้องเนี่ยช่วยส่งbutterfly ก็คือผีเสื้อมาให้อลิซหน่อยได้ไหมพรุ่งนี้อลิซอยากเห็นปรากฏว่าอีกวันหนึ่งที่อลิซตื่นขึ้นมานะมันมีผีเสื้อกลางคืนตัวใหญ่อยู่ในห้องคิทเช่นของอลิซซึ่งมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบเหมือนเราคอนเนคกับอะไรบางอย่างค่ะทุกคนซึ่งมันมีอีกอันหนึ่งที่อลิซจะเล่าให้ทุกคนฟังคือทุกครั้งที่อลิซนั่งสมาธิของดร.โจเสร็จใช่ไหมคะดร.โจเขาจะบอกว่า please ask for a sign from the universe เหมือนมันไม่ใช่การขอพรเหมือนขอสัญญาณบางอย่างว่าอยู่ได้รับเหมือนพลังงานจากฉันนะอะไรแบบเนี้ยซึ่งอลิซก็มันมีหลายครั้งที่อลิซขอสัญญาณไปและอลิซได้อลิซก็รู้สึกแบบมันมีอะไร there is something to this world than I think
เข้าใจว่ามันมีอะไรมากกว่าสิ่งที่เราเห็นนะซึ่งก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบ Amazing นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอลิซเล่าให้ทุกคนฟังนะคือวันนั้นอลิซไปเดินสวนเบญจสิริตรงข้างๆ Emporium แล้วอลิซเห็นกำลังเดินออกกำลังกายอยู่อลิซเห็นผีเสื้อตัวหนึ่งไม่รู้ทำไมมันต้องเป็นผีเสื้อตลอดอลิซเห็นผีเสื้อตัวหนึ่งตัวใหญ่สีเหลืองและอลิซก็แค่คิดว่าถ้า Guardian Angel ได้ยินอลิซหรือว่าบางทีอลิซก็เรียก The Divine นะคะตอนนั้นอลิซก็คิดว่า if you hear me can you please let that butterfly come to me แล้วไอ้ผีเสื้อตัวนั้นอ่ะมันไม่ได้เข้ามาหาอลิซนะแต่ว่ามันแบบมันบินไปอลิซก็ไม่ได้คิดอะไรอลิซก็ไม่เป็นไรอลิซก็เดินหมุนไปสวนเบญเดินไปข้างหลังสวนปรากฏว่าอลิซเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งเป็นเด็กผู้ชายญี่ปุ่นซึ่งน่ารักมากอลิซก็ก้มไปมองเขาแล้วอลิซก็กำลังเล่นกับเขาอยู่แล้วปรากฏว่าอลิซรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรที่กำลังจะฮิตหน้าอลิซอะแล้วอลิซก็เงยหน้าขึ้นมาปรากฏว่าผีเสื้อตัวนั้นน่ะคือทำไมถึงรู้ว่าเป็นผีเสื้อตัวนั้นหนึ่งในสวนเบญมันไม่ได้มีผีเสื้อเยอะขนาดนั้นค่ะอย่างที่สองคือผีเสื้อมันเป็นผีเสื้อตัวใหญ่แล้วลายมันเป็นสีดำเหลืองและอลิซรู้ว่ามันคือตัวนั้นแน่นอนแล้วมันกำลังฮิตอะเข้ามาหาอลิซอย่างเงี้ยแล้วพออลิซแบบตกใจแล้วก็เอาหน้าหนีมันก็บินไปอย่างเงี้ยค่ะคือมันเป็นความรู้สึกที่แบบคือถ้าก่อนที่เราจะมาอยู่ในวงการนั่งสมาธิหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะมองว่าเพอเจอละฉันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเราได้คอนเนคกับอะไรบางอย่างที่เราก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่าเราได้คอนเนคกับอะไรซึ่งความรู้สึกเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกอุ่นใจว่ามันเหมือนเรามีใครปกป้องคุ้มครองอยู่อันนี้ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าเนาะถ้าทุกคนรู้จักอลิซก่อนหน้านี้ทุกคนจะรู้ว่าอลิซเป็น perfectionist คืออลิซชอบให้ทุกอย่างเป็น perfect คือเวลาที่อลิซทำงานอะอลิซก็ต้อง perfect ถ้าอลิซเรียนหนังสืออลิซต้องได้ A หมดได้ B คือร้องไห้คือต้องได้ A หมดทุกตัวแล้วถ้าอลิซทำอะไรผิดนะอลิซจะเหมือนยังไงอะเหมือนคิดในหัวสมองในสิ่งที่เราทำผิดอะค่ะที่เราทำให้มันน่าอับอายอะคิดในสมองนั้นซ้ำๆเหมือนเป็นการทำโทษตัวเองว่าแบบอย่าทำแบบนี้อีกนะอย่างเงี้ยคือมันเป็นการที่เราไม่ใจดีกับตัวเองเลยแต่ว่าตั้งแต่เรานั่งสมาธิเราใจดีกับตัวเองมากขึ้นเยอะคือเราเห็นใจตัวเองแล้วเราก็บอกตัวเองเสมอว่าถ้าทำอะไรผิดไม่เป็นไรคือเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ทำอะไรดีมากเหมือนแต่ก่อนนี้แต่ว่าเรารู้สึกสบายใจขึ้นมากกว่าแต่ก่อนนี้แล้วเราก็ใจดีกับตัวเองมากขึ้นเราบอกตัวเองเสมอว่าเราเป็นมนุษย์ฉะนั้นถ้าเราทำผิดอ่ะไม่เป็นไรไม่ได้ผิดอะไรคือเราสามารถทำผิดได้ด้วยอีกข้อหนึ่งนะคะคือรู้สึกสบายมากขึ้นที่จะไม่ต้องคิดคือสมัยก่อนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่คิดตลอดเวลาคือมีอะไรก็คิดตลอดเวลาแต่ทุกวันนี้คือได้ปล่อยให้สมองได้โล่งบ้างก็รู้สึกว่าชีวิตมันสบายแล้วก็ยิ่งเข้าหาธรรมะยิ่งฟังพระพุทธเจ้าพูดเรื่องการเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราใช้ชีวิตเหมือนกับว่าเราจะไม่ตายเนาะแต่ว่าทุกวันนี้ความตายมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เรา realize มากขึ้นว่าชีวิตเนี้ยทุกวันเนี้ยเราอยากจะทำอะไรเราอยากจะทิ้งอะไรไว้บนโลกนี้ก่อนที่เราจะตายก็เป็นอีกหนึ่ง purpose ที่เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ดีที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความหมายแล้วเราก็มีจุดมุ่งหมายในชีวิตค่ะคือทุกวันนี้กลายเป็นคนที่ติดการนั่งสมาธิไปแล้วค่ะคือจะต้องนั่งทุกเช้าแล้วก็เย็นนะคะเพราะว่าเรารู้สึกสงบแล้วเราก็รู้สึกว่ามันรู้สึกสบายมากกว่าการที่เราใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันพูดอย่างนี้เลยคือเราชอบเรารู้สึกว่าเรารอทุกเช้าที่จะมานั่งสมาธิแล้วเราก็รอทุกเย็นที่เราจะต้องไปนั่งสมาธิจริงๆมันมีการวิจัยเยอะมากนะคะว่าการนั่งสมาธิดียังไงเดี๋ยวอลิซจะมาแชร์ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะแต่อันนี้เป็นแค่แบบความรู้สึกส่วนตัวว่าแบบอลิซรู้สึกดีขึ้นยังไงบ้างนะคะก็อยากจะแนะนำแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างให้คนรุ่นใหม่ได้มาแบบนั่งสมาธิกันมากขึ้นนะคะนั่นเลยค่ะทุกคนขอให้ทุกคนแบบมีความสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนชอบคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย